ในช่วงสงครามอิรักและอิหร่านที่กินระยะเวลายาวนานถึง 8 ปี อิรักได้รับการสนับสนุนการเงินจากประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางรวมถึงคูเวตและซาอุดิอาระเบียอิรักได้ยืมเงินจากคูเวตเป็นจำนวนมากเพื่อใช้ในการลบสงครามกับอิรัก หลังสิ้นสุดสงครามลงอิรักต้องเผชิญปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนักเนื่องจากหนี้สินที่สะสมมาจากการทำสงครามอิรักได้เรียกร้องให้คูเวตและประเทศอื่นๆยกเลิกหนี้สินและยืดระยะเวลาการชำระหนี้แต่คำขอเหล่านั้นไม่ได้รับการตอบสนองและการปฏิเสธการยกเลิกหนี้สินจากคูเวตกลายเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้อิรักตัดสินใจบุกคูเวตในปี 1990 อิรักมองว่าคูเวตเป็นสาเหตุที่ทำให้เศรษฐกิจของตนอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ และนอกจากนี้อิรักยังกล่าวว่าคูเวตขุดเจาะน้ำมันข้ามพรมแดนเข้าสู่ดินแดนของอิรัก ซึ่งอิรักมองว่าเป็นการทำลายเศรษฐกิจของตนมากขึ้น หนี้สินจากสงครามที่ทำให้ประเทศอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ซัดดัม ฮุสเซนจึงมองว่าการยึดคูเวตซึ่งเป็นประเทศที่ร่ำรวยด้วยทรัพยากรและจะช่วยแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของอิรักและความทะเยอทะยานของซัดดัม ฮุสเซนที่อยากจะขยายอิทธิพลของอิรักในภูมิภาคตะวันออกกลางและต้องการเป็นผู้นำในภูมิภาคนั้นก็ได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 สิงหาในปี 1990 ซัดดัม ฮุสเซนได้ระดมนายทหารประมาณ 100,000 นายพร้อมด้วยรถถังยานพาหนะทางทหารจำนวนมากได้เคลื่อนพลเข้าสู่คูเวตในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงการป้องกันของคูเวตซึ่งมีประเทศที่ขนาดเล็กและไม่สามารถต้านทานการโจมตีที่รวดเร็วและทรงพลังของอิรักได้ภายในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการลุกรานของอิรักกองทัพอิรักก็สามารถยึดครองเมืองหลวงของคูเวตคือเมืองหลวงคูเวตซิตี้ได้อย่างสำเร็จอาคารสำคัญและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆถูกยึดอย่างโดยรวดเร็วในระหว่างที่การยึดครองของคูเวตกองทัพอิรักได้ใช้ความรุนแรงและก่อเหตุละเมิดสิทธิมนุษยชนต่างๆรวมถึงการสังหารหมู่และการทรมานการปล้นสะดมทำให้ประชาชนชาวคูเวตต้องตกทุกข์และทรมานอย่างหนักต่อมาอิรักได้ประกาศให้คูเวตเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ 19 ของอิรักและจัดตั้งรัฐบาลฮุนเชิดที่อยู่ภายใต้การควบคุมของซัดดัม ฮุสเซนอิรักได้รับการประณามจากประชาคมระหว่างประเทศสหประชาชาติมีมติให้เรียกร้องอิรักจะต้องถอนกำลังจากคูเวตทันทีและไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนอกจากนี้สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรอื่นๆได้เริ่มระดมกำลังทหารในภูมิภาคเพื่อพร้อมที่จะทำการตอบโต้อิรัก หลังจากการเจรจาและการออกมติของสหประชาชาติไม่เป็นผลสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรได้เริ่มปฏิบัติการทางทหารในวันที่ 17 มกราคม ปี 1991 โดยเริ่มจากการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่และตามด้วยการโจมตีภาคพื้นดินในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 1991 การปฏิบัติการนี้นำไปสู่การปลดปล่อยคูเวตในที่สุดเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ในปีเดียวกัน หลังจากสงครามคูเวตสิ้นสุดลงในปี 1991 ซัดดัม ฮุสเซนยังคงเป็นผู้นำของอิรักและจะต้องเผชิญกับผลกระทบจากการพ่ายแพ้สงครามสหประชาชาติได้กำหนดการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจอย่างเข้มข้นต่ออิรักรวมถึงการห้ามขายน้ำมันห้ามนำเข้าสินค้าจากอิรักการคว่ำบาตรนี้ส่งผลให้เศรษฐกิจของอิรักแย่ลงอย่างมากทำให้ประชาชนอิรักต้องเผชิญกับความยากลำบากและประชาชนบางส่วนของอิรักได้ลุกขึ้นเพื่อก่อกบฏต่อต้านการปกครองของซัดดัม ฮุสเซนโดยในภาคใต้ที่มีประชากรชาวชีอะห์และภาคเหนือที่มีประชากรชาวเคิร์ดแม้ว่าการก่อกบฏนี้จะถูกปราบปรามอย่างรุนแรงแต่ก็ทำให้อิรักตกในที่นั่งลำบากและอยู่ในสภาวะความไม่สงบภายในประเทศ
ต่อมาสหประชาชาติได้ส่งคณะผู้ตรวจสอบอาวุธเข้ามาในอิรักเพื่อตรวจสอบและกำจัดอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ซึ่งรวมถึงอาวุธชีวภาพ อาวุธนิวเคลียร์ การตรวจสอบนี้มักนำไปสู่การเผชิญหน้าระหว่างผู้ตรวจสอบของสหประชาชาติและรัฐบาลอิรัก ในปี 2003 สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรได้เริ่มปฏิบัติการทางทหารที่มีชื่อเรียกว่า Operation Iraq Freedom เพื่อโค่นล้มรัฐบาลซัดดัม ฮุสเซน โดยอ้างว่าอิรักได้ครอบครองอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ซึ่งภายหลังไม่พบหลักฐานที่ชัดเจน และการลุกรานครั้งนี้นำไปสู่การล่มสลายของรัฐบาลซัดดัม ฮุสเซน ในเดือนเมษายน ปี 2003 ซัดดัม ฮุสเซน ถูกจับกุมโดยกองกำลังสหรัฐในเดือนธันวาคม ปี 2003 หลังจากการหลบหนีและซ่อนตัวอยู่หลายเดือน เขาได้ถูกนำตัวไปพิจารณาคดีในข้อหาอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ และการสังหารหมู่ประชาชนในปี 1982 ที่เมืองดูไจด์ ซัดดัม ฮุสเซน ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการแขวนคอเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2006 และเป็นอันปิดฉากรัฐบาลอิรักภายใต้การนำซัดดัม ฮุสเซนเป็นระยะเวลา 24 ปี หากใครมีคำถามหรือคอมเมนต์สงสัยหรือต้องการให้เล่าเรื่องใด คอมเมนต์ใต้ล่าง หรือติดต่อทาง Facebook เล่าทุกมุมโลก เราจะนำไปปรับปรุงและแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้น ขอบคุณค่ะ